เวลาเรานอนไม่ดีนะครับฮอร์โมนความเครียดจะสูงนะครับระดับคอร์ติซอลที่สูงทำให้เราอยากกินของหวานของมันของเค็มของไม่ค่อยดีนะครับก็ทำให้ร่างกายเราไม่ดีอีกต่างหากนะครับ Welcome to Dr. M Podcastสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับพบกับรายการเคล็ดไม่ลับเพื่อสุขภาพดีของหมอแอมตอนที่2ชื่อตอนว่าการนอนเพื่อสุขภาพของหมอแอมหรือของผมเองนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับดำเนินรายการมาเนี่ยดร. M Podcast เนี่ยหรือเรื่องเล่าสุขภาพดีของหมอแอมเนี่ยมาถึงตอนที่2และในรายการใหม่ของเรานะครับหวังว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรื่องการกินของผมเนี่ยจะมีประโยชน์กับผู้ฟังที่รักเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับอาทิตย์นี้ครับหมอถึงเรียงลำดับมาอยากจะแชร์ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ถ้าใครติดตามผลงานเรามานานเนี่ยจะทราบว่าหมอมักจะพูดเสมอว่าถ้าให้เลือกเคล็ดลับสุขภาพดีต่างๆหลายๆข้อที่เราเคยสนทนากันมาเนี่ยถ้าให้เลือกเพียงข้อที่สำคัญที่สุดเพียงข้อเดียวเนี่ยหมอจะเลือกการนอนเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์จากหลายๆตอนที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับเรามาสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในเชิงทฤษฎีเนาะหรือว่าภาควิชาการวันนี้ครับก็จะเข้ามาสู่ภาคที่เรียกว่าภาคปฏิบัติเหมือนเราสอบเนาะมีวิชาการแล้วก็มีปฏิบัตินะครับภาคปฏิบัติว่าเวลาเราประยุกต์นะครับวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลต่างๆเนี่ยพอเราจะเอากลับมาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเนี่ยเราจะทำอย่างไรได้บ้างวันนี้ก็เช่นเคยเป็นเคล็ดไม่ลับของผมเองฉะนั้นนะครับอาจจะเหมาะกับผู้ฟังบางท่านนะครับบางคนเอาไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วได้ผลผมก็ดีใจบางท่านนะครับเอาไปประยุกต์ใช้แล้วไม่ได้ผลก็ไม่ผิดเพราะว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยต่างกันนะครับการใช้ชีวิตเนี่ยก็ต่างกันรหัสพันธุกรรมเนี่ยก็ต่างกันไลฟ์สไตล์หรือว่านิสัยเนี่ยในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนกันแสดงว่าวันนี้หมอก็จะเอาเคสตัวเองเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างนะครับย้อนกลับไปนิดนึงในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอได้เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเนี่ยไปหลายเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับการนอนเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ด้วยรวมๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีนะครับตอนที่ชื่อว่ายาวิเศษเพิ่มภูมิต้านทานด้วยการนอนดีตอนต่อไปนะครับมีนอนหลับดีเพิ่มภูมิต้านทานบำรุงสุขภาพตอนที่3นะครับเคล็ดลับการนอนให้สดชื่นและอ่อนวัยอยู่เสมอตอนที่4นะครับเคล็ดลับการนอนให้สดชื่นนะครับตอนที่5นะครับนอนอย่างไรชะลอวัยห่างไกลโรคตอนที่6นะครับศิลปะแห่งการนอนหลับและก็ตอนที่7ครับนอนอย่างไรให้สุขภาพดีนะครับมีตั้ง7ตอนที่พูดเรื่องการนอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เข้าใจได้เลยว่าทำไมเนี่ยหมอให้ความสำคัญกับการนอนเยอะหมอถึงค้นคว้ากับทีมงานเนี่ยเอาข้อมูลการนอนเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเนี่ยมากเป็นพิเศษมากกว่าเรื่องอื่นๆเนาะนะครับแอบกระซิบแสดงว่าถ้าท่านใดนะครับอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยกลับไปฟังในตอนที่กล่าวมาได้นะครับคราวนี้ครับไปดูเรื่องการนอนกันหน่อยหมอเล่าไปหลายอย่างมากแล้วว่านอนดีอย่างไรนอนไม่ดีอย่างไรวันนี้นะครับพอปรับมาเป็นส่วนตัวหมอแอมนอนยังไงนะนอนแบบไหนนะครับมีเคล็ดลับอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยสิหมอก็ต้องเริ่มต้นก่อนว่าทำไมตัวหมอแอมเนี่ยต้องใส่ใจเรื่องการนอนแสดงว่าก็ต้องมีต้นเหตุก่อนว่าถ้านอนไม่ดีเนี่ยจะเกิดอะไรจะเป็นผลข้างเคียงบ้างวันนี้ครับหมอก็จะสรุปในหลายๆส่วนมาเล่าสู่กันฟังว่าหลักการของหมอแอมเองเนี่ยที่ใช้ในการดูแลร่างกายนะครับและตัวเองนะแล้ววางแผนเกี่ยวกับการนอนเนี่ยมีรากฐานเนี่ยการวิเคราะห์เรื่องราวนี้เนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับอันที่1ครับที่หมอใช้ประกอบส่วนตัวนะก็คือระดับ growth hormone ในร่างกายในร่างกายมนุษย์เราปัจจุบันเนี่ยสามารถเจาะดูได้ว่าเรามีระดับ growth hormone ในร่างกายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนการเจาะเลือดนะครับเพื่อเทียบดูระดับ growth hormone ในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะเจาะเลือดในรายการที่ชื่อว่า IGF-1 หรือระดับ Insulin-like growth hormone factor
หน่วยเนี่ยจะเป็นนาโนกรัมเปอร์มิลลิลิตรตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่หมอใช้เลยว่าระดับ growth hormone เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงระดับอายุหนึ่งก็จะเป็นแบบหนึ่งตอนเด็กๆเกิดมาก็จะมีแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจน13-14เนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย growth hormone ก็จะสูงที่สุดในชีวิตเลยหลังจากนั้นพอเราเริ่มชราขึ้นเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยระดับ growth hormone ก็จะค่อยๆตกลงแล้วแต่ช่วงอายุนะครับถ้าคนใดมีระดับ growth hormone มากกว่าเพื่อนๆในวัยตัวเองเนี่ยร่างกายก็จะแก่ช้านะครับชะลอความแก่บำรุงร่างกายได้ดีถ้าใครที่มีระดับ growth hormone เนี่ยน้อยกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันเนี่ยก็จะสึกหรอง่ายนะครับร่างกายก็จะชราแล้วก็เสื่อมวัยกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นระดับ growth hormone เลยเป็นตัววัดว่าร่างกายเราเนี่ยมีฮอร์โมนซ่อมแซมมากน้อยแค่ไหนมีฮอร์โมนชะลอความแก่บำรุงร่างกายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนั่นคือข้อที่1ที่หมอใช้เป็นตัวประกอบในการตัดสินใจเรื่องการวางแผนการนอนนะครับเรื่องที่2ครับรหัสพันธุกรรมเนี่ยหมอที่เล่าให้ฟังไปว่าปัจจุบันเนี่ย precision medicine นะครับหรือการแพทย์แบบเฉพาะเจาะจงนะครับหรือ personalized medicine หรือการแพทย์แบบคนใดคนหนึ่งรักษาคนนี้เพราะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับรหัสพันธุกรรมเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่หมอใช้เยอะเลยโดยเฉพาะนะครับรหัสพันธุกรรมที่เกี่ยวกับการนอนหลับตื้นนอนหลับปกตินอนหลับลึกนะครับยีนนะครับที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมเรื่องการนอนเนี่ยหมอเล่าให้ฟังไปแล้วแต่หมอจะทวนนิดนึงแล้วกันยีนตัวสำคัญนะครับเช่น MGC 15885หรือ MIR 4445เป็นต้นเพราะฉะนั้นรหัสพันธุกรรมครับก็จะบอกว่าเราเป็นคนประเภทไหนบางคนโชคดีเป็นคนยีนหลับลึกนะครับหลับลึกแสดงว่าหลับชั่วโมงอาจจะไม่ถึง8ชั่วโมงแต่ลึกร่างกายได้พักเต็มที่นะครับตื่นมาสดชื่นบางคนมีพันธุกรรมแบบหลับตื้นนะครับหรือที่เรียกว่า light sleep นะครับหลับตื้นก็จะฝันเยอะนะครับคุณภาพการหลับลึกน้อยนะครับเขาอาจจะต้องนอนมากชั่วโมงเป็นพิเศษถึงจะรู้สึกสดชื่นนะครับส่วนตัวหมอแอมนะครับผมเนี่ยเป็นคนมีรหัสพันธุกรรมเป็นคนหลับปกติแล้วก็มียีนเรื่องการนอนเนี่ยหลับประมาณ 7-9 ชั่วโมงหมอก็เลยค่อนข้างที่จะสบายหน่อยว่าโอเคถึงไม่หลับลึกเป็นยีนแต่ก็ไม่ได้หลับตื้นนะครับการหลับปกติก็ทำให้หมอเนี่ยต้องวางแผนว่าโอเคเราควรจะนอน 7-9 ชั่วโมงนะครับหมอก็เป็นคนอยากได้ growth hormone เยอะๆหมอก็เลยพยายามฝึกให้ตัวหมอเองเนี่ยนอนได้ยาวเนี่ยประมาณ9ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะเล่าเทคนิคต่อไปว่าทำอย่างไรบ้างเนาะนะครับแต่รหัสพันธุกรรมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนไม่ว่าจะเป็นยีนหลับลึกไม่ว่าจะเป็นยีนชั่วโมงการนอนหลับเป็นต้นข้อที่3นะครับที่หมอใช้เป็นองค์ประกอบในการวางแผนนี่ก็คือระดับฮอร์โมน DHEA ฮอร์โมน DHEA หรือฮอร์โมนต้านความเครียดเนี่ยหลั่งมาจากต่อมหมวกไตเรานะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า adrenal gland จะเป็นต่อมเล็กๆวางอยู่เป็นหมวกเนี่ยอยู่บนไตทั้งสองข้างทำหน้าที่ส่วนหนึ่งในการหลั่งฮอร์โมน DHEA เนี่ยเพื่อตรวจดูระดับความเครียดของร่างกายเรานะครับระดับ DHEA เนี่ยถ้าเจาะเลือดมาเนี่ยหน่วยจะเป็นไมโครกรัมเปอร์เดซิลิตรยิ่งเยอะยิ่งดีแปลว่าไม่ค่อยเครียดถ้าน้อยเนี่ยแปลว่าร่างกายล้าร่างกายเพลียร่างกายเครียดเพราะฉะนั้นครับคุณภาพการนอนเนี่ยทุกท่านจะทราบนะครับว่าปัจจัยสำคัญมากข้อหนึ่งเลยที่ทำให้เรานอนดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับความเครียดนะครับงั้นหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยประสบพบเจอกับตัวเองเนาะว่าบางทีเนี่ยสุขภาพจิตที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ยสำคัญมากเช่นเนาะวันพรุ่งนี้นะครับเราต้องมีใบบรรยายหน้าห้องนะไปประชุมสำคัญนะต้องตื่นแต่เช้านะมีภารกิจนะลำพังจิตกลางคืนนี้ก็โอ้โหว้าวุ่นนะครับคิดนู่นคิดนี่จะลืมของหรือเปล่าหรือจะต้องตื่นแต่เช้าไปสนามบินเพื่อเดินทางใจก็ดีใจมากจะได้ไปเที่ยวเมืองนอกแต่นอนหลับไม่ได้ซะนี่เพราะกังวลนะครับแสดงว่าความกังวลเนี่ยความเครียดเนี่ยเกี่ยวข้องกับการนอนมากๆเลยหมอถึงพยายามจะบอกทุกคนว่าให้ใส่ใจเนี่ยสุขภาพจิตมากๆนะครับและนั่นคือต้นเหตุว่าวันนี้เคล็ดลับเนี่ยก็จะมีเรื่องการนั่งสมาธิอีกเป็นประจำแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3นะครับสรุปก็คือหมอก็จะตรวจสอบระดับความเครียดในร่างกายผ่านฮอร์โมนต่างๆเนี่ยด้วยนะครับเพื่อดูว่าสุขภาพจิตหมอตอนนั้นเนี่ยดีแค่ไหนนะครับมีความฟุ้งซ่านมากหรือเปล่ามีความเก็บกดคิดเยอะไหมถ้าทุกอย่างดีปุ๊บ
คุณภาพการนอนก็มักจะดีนะครับข้อที่4นะครับที่หมอใช้เป็นองค์ประกอบนะครับก็คือระดับฮอร์โมนเพศระดับฮอร์โมนเพศของมนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับฮอร์โมนเพศหญิงนะครับก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณภาพการนอนเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยจะเท่าเทียมกันหมดก็คือวัยทองนะครับเมื่อมนุษย์ผู้หญิงเข้าสู่วัยทองฮอร์โมนเพศหญิงก็หยุดทำงานนะครับเมื่อเข้าสู่วัยทองผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายก็ลดลงถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยทำให้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเมื่อก้าวเข้าสู่วัยทองเนี่ยประสิทธิภาพและคุณภาพการนอนหลับเนี่ยก็จะเสื่อมลงนะครับถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่เป็นภาวะที่แบบโอ้โหเราต้องหลีกหนีหรือเราต้องหลีกเลี่ยงนะครับแต่เป็นภาวะที่เราต้องรู้ต้นเหตุก่อนว่าเวลาเรานอนหลับหรือว่าเรานอนหลับไม่ดีเนี่ยเกิดจากสาเหตุไหนเพราะถ้าเราไปแก้ผิดสาเหตุเนี่ยการปรับปรุงคุณภาพก็จะไม่ดีขึ้นนะครับกลับกันครับถ้าเรารู้ว่าต้นเหตุอยู่ตรงไหนเราแก้ถูกจุดเนี่ยเราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพการนอนได้ดีขึ้นเป็นเงาตามตัวแบบนั้นนะครับฉะนั้นสรุปในข้อ4นี้นะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอนนะครับแล้วคิดว่าน่าจะอายุเข้าข่ายกับเรื่องวัยทองเนี่ยก็ปรึกษาคุณหมอได้นะครับจะเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัยทองผู้หญิงนะครับหรือคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านวัยทองผู้ชายนะครับก็สามารถปรึกษาดูซิว่ามีแนวทางเนี่ยอะไรที่จะช่วยให้คุณภาพการนอนของกลุ่มวัยทองเนี่ยดีขึ้นบ้างนะครับต่อไปครับข้อที่5ที่หมอใช้นะครับเป็นปัญหาใหญ่อีกหนึ่งปัญหาเลยรองจากความเครียดเนี่ยก็คือโรคอ้วนนะครับถ้าโรคอ้วนมาเยี่ยมเยียนแล้วเนี่ยคุณภาพการนอนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ดีแน่นะครับหมอเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าความอ้วนหรือโรคอ้วนเนี่ยไม่ได้วินิจฉัยจากน้ำหนักหารด้วยความสูงออกมาปุ๊บปั๊บเป็น BMI ไม่ใช่แบบนั้นแต่การวิเคราะห์หรือการวิจัยวินิจฉัยเรื่องโรคอ้วนเนี่ยเกิดจากเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะครับเน้นอีกทีก็ได้นะครับในมนุษย์ผู้ชาย1คนเนี่ยควรจะมีไขมันไม่เกิน 28% เรียกปกติมนุษย์ผู้หญิง 100% น้ำหนักตัวเราเนี่ยควรจะมีไขมันเนี่ยไม่เกิน 32% เรียกว่าสอบผ่านถ้าใครที่มีมากกว่านั้นก็เข้าข่ายโรคอ้วนละครับโรคอ้วนก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆในร่างกายนะครับเหมือนที่หมอเคยบอกในเรื่องโรค NCD นะครับ Non-Communicable Diseases หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองนะครับฉะนั้นส่วนตัวนะครับหมอก็จะขยายผลเรื่องโรคอ้วนนี้ว่ามีอะไรไปเข้าข่ายไหมเช่นนะครับการตรวจหลอดเลือดคาโรติดนะครับก็คือหลอดเลือดแดงที่วิ่งขึ้นสมองเนี่ย2ข้างตรงคอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการดู carotid artery นะครับอัลตราซาวด์นะว่ามีอาการตีบไหมถ้าตีบมากการไหลเวียนเลือดเนี่ยที่ขึ้นสมองก็อาจจะมีปัญหานะครับเหมือนรถติดนั่นแหละครับนะถ้าโล่งดีสะอาดสะอ้านเลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์การไหลเวียนก็จะดีขึ้นแบบนั้นหรือครับการทำ sleep test นะครับหรือ sleep lab นะครับเขาเรียกว่า lab ตรวจดูคุณภาพการนอนนะครับว่าเรามีการหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือเปล่านะครับหรือที่เรียกว่าภาวะ sleep apnea นะครับหรือดูคลื่นไฟฟ้าสมองนะครับตอนนอนหลับนะครับว่าเรานอนหลับลึกหรือเปล่านะครับมีคุณภาพแค่ไหนอย่างไรซึ่ง sleep test หรือ sleep lab เดี๋ยวนี้ก็มีแพร่หลายขึ้นนะครับเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้ตัวเราเนี่ยได้รู้ว่าเรานอนมีคุณภาพหรือเปล่านะครับและมีเรื่องรหัสพันธุกรรมนะครับที่เกี่ยวกับยีน sleep apnea หรือว่าการหยุดหายใจขณะนอนหลับด้วยนะครับตัวอย่างยีนนะครับก็จะชื่อว่า ARRB1 นะครับหรือ Beta Arrestin 1 ยีนนะครับหรืออีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า GPR83 นะครับหรือ G protein receptor ยีนเป็นต้นนะครับถ้าเรามีภาวะอ้วนด้วยนะครับมีรหัสพันธุกรรมที่เสี่ยงด้วยเราก็จะมีความเสี่ยงขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นคือข้อที่5นะครับที่หมอเองเนี่ยพยายามจะทำให้ตัวเองไม่เป็นโรคอ้วนนะครับกินดีอยู่ดีนะครับคุณภาพหลอดเลือดดีนะครับการไหลเวียนดีก็จะส่งผลกับการนอนหลับการลำเลียงสิ่งต่างๆในร่างกายจะเป็นการบำรุงก็ดีจะเป็นการขจัดสารพิษก็ดีก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นเหมือนรถยนต์ถ้าท่อเดินน้ำมันต่างๆเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับประสิทธิภาพการวิ่งของรถคันนี้ก็จะดีกลับกันถ้าการกินไม่ดีเป็นโรคอ้วนตะกรันเยอะไขมันเยอะท่อต่างๆของรถคันนี้ก็จะไม่ดีไปด้วยนั่นคือส่วนสำคัญนะครับที่โรคอ้วนและการกินเนี่ยก็จะมาต่อยอดกับคุณภาพการนอนข้อที่6ครับที่หมอใช้ในการวางแผนดูแลการนอนของหมอก็คือความยาวของเทโลเมียร์นะครับ
เทโลเมียร์ก็คือส่วนปลายของโครโมโซมนะครับถ้ายาวก็คุณภาพชีวิตดีนะครับร่างกายยังแข็งแรงถ้าสั้นมากๆเนี่ยความยาวฝาปิดโครโมโซมเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ในการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นและคุณภาพการนอนเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวพันโดยตรงเนี่ยกับความยาวของเทโลเมียร์เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็มีปัจจัยอีกหลายส่วนเลยนะที่เกี่ยวข้องกับความยาวของโครโมโซมนะครับไม่ใช่แค่การนอนอย่างเดียวแต่การนอนก็เป็นปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นหมอก็จะตรวจสอบดูว่าbiological age หรือว่าอายุนะครับในเซลล์หมอเนี่ยหนุ่มกว่าวัยหรือแก่กว่าวัยนะถ้าหนุ่มกว่าวัยก็พยายามทำดีต่อไปถ้าคนใดแก่กว่าวัยก็ต้องมาแก้ไขว่าการนอนเนี่ยมีส่วนสำคัญและเราปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ไหมนะครับข้อที่7นะครับข้อสุดท้ายที่หมอใช้ก็คือเรื่องของระดับภูมิต้านทานของร่างกายนะครับเคยคุยให้ฟังไปแล้วว่าระดับ natural killer cell นะครับหรือ NK cell เซลล์เม็ดเลือดขาวหน่วยเพชฌฆาตเนี่ยที่ใช้ในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสต่างๆนะครับต่อสู้กับเนื้องอกต่างๆเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยมีความเก่งแค่ไหนนะครับการนอนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเลยกับหน่วยเพชฌฆาตหน่วยนี้หลายท่านหรือบางคนอาจจะมีประสบการณ์เช่นเวลาเราเครียดนะครับหรือเดินทางต่างประเทศหรือพักผ่อนน้อยเนี่ยถ้าเรานอนน้อยๆเนี่ยใครที่เคยเป็นเลิมเนี่ยเริ่มจะเริ่มกำเริบมานะถ้าใครเคยเป็นงูสวัสด์เนี่ยถ้านอนน้อยๆพักผ่อนไม่พอเนี่ยงูสวัสด์ก็จะกำเริบขึ้นมาแสดงว่า NK เซลล์เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการนอนถ้าเรานอนดีเนี่ยอิมมูนซิสเต็มหรือภูมิต้านทานเนี่ยจะสูงแล้วมีคุณภาพถ้าเรานอนน้อยเนี่ยประสิทธิภาพ NK เซลล์จะตกการป้องกันเชื้อไวรัสต่างๆก็จะตกต่ำไปด้วยนะครับซึ่งนั่นไม่ดีเลยกับในยุคโรคระบาดเดี๋ยวนี้เนาะแสดงว่าการนอนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากที่ถ้าใครนอนดีนอนเพิ่มภูมิต้านทานนอนบำรุงร่างกายก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์แล้วทำให้สมองโล่งด้วยนะครับการขับสารพิษในสมองก็จะดีขึ้นโอ้โหมีหลายปัจจัยมากแต่เอาเป็นว่านั่นคือสรุป7หลักการนะครับที่หมอใช้เป็นองค์ประกอบเริ่มต้นว่าหมอจะต้องปรับการนอนอีกไหมหมอจะปรับอย่างไรหมอก็จะดูรากฐานของตัวเองก่อนว่าโอเคมีหัวข้อไหนที่เราทำได้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไขเพื่อเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพการนอนไปอีกคราวนี้ครับหัวข้อสำคัญก่อนที่เราจะไปฟังเคล็ดไม่ลับของหมอทราบว่านะครับหลายๆคนอยากจะทราบอยากจะรู้และทำไมหมอแอมอ้อมโลกจังไม่เข้าประเด็นสักทีนะก็ต้องอารัมภบทก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องวางแผนการนอนนะคราวนี้ไปดูเคล็ดลับต่างๆที่เอามาเป็นองค์ประกอบย่อยเมื่อกี้องค์ประกอบหลักนะครับ1ครับองค์ประกอบย่อยเวลาเรานอนหลับร่างกายเราเนี่ยจะกำจัดของเสียออกจากสมองเราดร. ไมเคิล เนเดอร์การ์ดนะครับจากมหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์เนี่ยท่านวิจัยกับคณะเนี่ยพบว่าร่างกายคนเราเนี่ยสามารถขจัดของเสียนะออกจากสมองเราได้ผ่านระบบที่ชื่อว่า Glymphatic System หมอเคยเล่าให้ฟังแล้วผ่านน้ำเลี้ยงไขสันหลังนะครับหรือที่เรียกว่า CSF เนี่ยน้ำไขสันหลังเนี่ยเข้าไปชะล้างสมองคนเราเนี่ยเอาของเสียต่างๆออกมาตอนเรานอนหลับเนี่ยกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นนะครับคล้ายๆกับเวลาทุกคนหลับหมดเนาะหน่วยแม่บ้านก็จะเข้าไปเก็บกวาดนะครับโอ้โหดูแลทุกอย่างให้สะอาดสะอ้านนะครับพอตื่นเช้าเราเข้ามาออฟฟิศสะอาดอีกแล้วเหมือนกันนะครับระบบ Glymphatic System ก็คือภาวะหรือระบบที่พอร่างกายส่วนหนึ่งหลับเนี่ยส่วนนี้เขาจะตื่นเข้าไปฟลัชนะครับหรือว่าล้างนะครับสิ่งไม่ดีที่มันติดอยู่ในสมองเราเนี่ยออกไปแล้วมีการวิจัยอีกว่าเวลาคนเรานอนหลับเนี่ยร่างกายจะกำจัดสารเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งเป็นสารต้นเหตุของพวกโรคอัลไซเมอร์หรือโรคความจำเสื่อมเนี่ยออกเร็วกว่าตอนตื่นเนี่ยตั้ง2เท่านะครับนั่นคือองค์ประกอบข้อที่1เป็นองค์ประกอบย่อยที่หมอใช้ว่าถ้าเวลาเรานอนดีเนี่ยสมองเราตื่นมาจะสดชื่นจะเฟรชนะครับจะใสมีความกระปรี้กระเปร่าอยากจะคิดโน่นคิดนี่ความคิดสร้างสรรค์ก็จะดีแต่เวลาเรานอนไม่ดีนะครับเรานอนน้อยนะครับเราตื่นเช้าเรานอนไม่มีคุณภาพนะครับเราตื่นมาเราก็จะตื่นมาครึ่งเดียวนะครับบางทีวิญญาณตามมาไม่ทันนะมาแต่ตัวสติยังไม่มานะครับคิดสร้างสรรค์ก็ลำบากอารมณ์ก็ไม่ดีอาจจะหงุดหงิดง่ายแถมกินไม่ดีอีกด้วยนะครับเหมือนที่เคยบอกไปว่าเวลาเรานอนไม่ดีนะครับฮอร์โมนความเครียดจะสูงนะครับระดับคอร์ติซอลที่สูงทำให้เราอยากกินของหวานของมันของเค็มของไม่ค่อยดีนะครับก็ทำให้ร่างกายเราไม่ดีอีกต่างหากนะครับข้อต่อไปครับแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวสำคัญหลายคนจะบอกอุ้ยหมอแอมเวลากินแอลกอฮอล์แล้วก็ต
ลกดีได้ผ่อนคลายความเครียดน้อยลงก็มีส่วนจริงแม้ว่าแอลกอฮอล์จะมีส่วนช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นแต่แอลกอฮอล์เนี่ยทำให้คุณภาพการนอนหลับเสียไปทำให้เราหลับลึกน้อยลงหรือเราหลับตื้นขึ้นนั่นนะเราก็จะรู้สึกว่าเราหลับตื่นแต่บางคนถ้ากินเมาเลยเนี่ยจำไม่ได้ไงตื่นมาตอนเช้าก็ไม่สดชื่นแต่ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเนี่ยหลับเป็นอย่างไรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการวิจัยไว้เลยว่าแอลกอฮอล์เนี่ยไปกระทบแล้วก็มีผลกับเวฟนะครับหรือคลื่นการนอนหลับของร่างกายเราทำให้แทนที่สมองจะหลับลึกเนี่ยกลายเป็นหลับตื้นแล้วก็หลับตื่นอยู่ตลอดคืนและอีกส่วนหนึ่งครับแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลลบนะต่อการนอนหลับแบบ REM นะครับหรือการนอนหลับแบบฝันนั่นแหละซึ่งเป็นการหลับในช่วงที่ช่วยเรื่องความจำนะครับช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์แสดงว่าใครที่ทานแอลกอฮอล์เนี่ยเพื่อจะนอนหลับเนี่ยในระยะยาวเนี่ยสมองจะได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับในหลายภาคส่วนเลยเพราะฉะนั้นครับถ้าไม่ทานได้เลยก่อนนอนดีที่สุดแต่ถ้าใครทานในวันที่ทานเนี่ยไม่ควรทาน3ชั่วโมงก่อนนอนนะครับแต่พอเป็นภาคปฏิบัติทำยากเนาะบางคนก็ไปกินเลี้ยงก็ส่วนใหญ่ก็ตอนเย็นตอนกลางคืนกลับมา3ชั่วโมงโอ้โหถ้ากินเลี้ยงเสร็จ5ทุ่มถ้าหมอแอมบอก3ชั่วโมงไม่ไปนอนตี2เลยเหรอแม่ก็ทำยากนะครับเอาเป็นว่าในวันที่ดีเนี่ยทำตัวดีๆไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้ววันขี้โกงหรือวันครอบครัวหรือวันกินเลี้ยงหรือช่วงเทศกาลก็หลับดึกแล้วก็กินเหล้าด้วยก็เป็นวันได้เสพสุขภาพจิตแล้วกันแต่อย่าทำบ่อยนะครับนานๆทำทีเราก็จะรู้สึกถึงความมีค่าของวันพิเศษนั้นๆแต่ถ้าเราไปทำทุกวันเลยบางคนติดแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลกับสมองแน่นอนมีผลกับอารมณ์ด้วยนะทำให้แย่ลงนะครับข้อมูลเพิ่มเติมข้อต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องนอนดึกถูกไหมบางคนเนี่ยนอนดึกบางคนเข้างานเป็นกะบางคนเข้าเวรนะครับบางคนนอนผิดเวลาถ้ากลุ่มอาชีพแพทย์พยาบาลนะครับกัปตันแอร์โฮสเตสการนอนก็ขึ้นอยู่กับเวรที่เข้าการนอนก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีผลกับคุณภาพการนอนแน่นอนหมอเองก็มีนะครับบางทีประชุมดึกนะครับบางทีมีภารกิจได้นอนน้อยเนี่ยการชดเชยให้ร่างกายได้ไปต่อได้เนี่ยก็คือการนอนกลางวันหรือที่เรียกว่า power nap เนี่ยก็ใช้บ้างในการที่ทำให้ร่างกายเราในวันนั้นหลังจากเรานอนไม่ดีเนี่ยสดชื่นขึ้นและไปต่อได้เหมือนเติม power bank หรือแบตเตอรี่สำรองนะครับแต่ไม่ใช่ทำบ่อยๆเช่นกลางคืนไม่นอนมานอนกลางวันชดเชยกันในรูปแบบนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการนอน power nap ก็มีส่วนช่วยในบางวันเนาะที่เราอยากจะสดชื่นขึ้นการนอนกลางวันก็อย่านอนหลังบ่ายสามเดี๋ยวจะไปมีผลกับการนอนกลางคืนนอนบ่ายโมงนอนบ่ายสองเนี่ยนะสัก10นาทีถึงชั่วโมงนึงนะครับหรือไม่เกินชั่วโมงครึ่งก็แล้วกันคราวนี้ก็แล้วแต่คนบางคนนอนดับได้ยาวบางคนนอนหลับได้สั้นขึ้นอยู่กับการฝึกด้วยเหมือนกันนะการนอนกลางวันเนี่ยเพราะบางคนทำไม่เป็นก็ทำไม่เป็นเลยบางคนเอนหลังก็ยังโอเคเนาะให้ร่างกายได้พักสมองหน่อยนะครับข้อต่อไปนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณภาพการนอนก็คือแสงบลูไลท์นะครับแสงสีฟ้าจากจอมือถือจอคอมพิวเตอร์จอทีวีไฟต่างๆเนี่ยมีส่วนที่กระทบกับฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินหรือฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเพื่อทำให้เราเนี่ยเริ่มง่วงนะครับแล้วก็ไปเหนี่ยวนำให้ growth ฮอร์โมนชะลอความแก่เนี่ยหลั่งออกมาเยอะนะครับใครที่โดนแสงสีฟ้าเยอะๆตอนกลางวันอาจจะยังพอได้นะทำงานประชุมโอเคละแต่พอพระอาทิตย์ตกเนี่ยเจ้าเมลาโทนินเนี่ยจะเริ่มหลั่งเขาเริ่มหลั่งมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่2ทุ่มไปเนี่ย2ทุ่ม3ทุ่มนะครับแสดงว่าเทคนิคที่หมอเล่าให้ฟังคือ2ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยพยายามมากๆเลยนะครับช่วยกันครับอย่าไปโดนแสงบลูไลท์นะครับแสดง2ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยไม่ควรดูทีวีไม่ควรจับมือถือไม่ควรดูคอมพิวเตอร์นะครับควรจะไม่ใช้ของเหล่านี้ทำให้สายตาเราเนี่ยรับแสงบลูไลท์เข้าไปไม่เยอะนะครับเมลาโทนินจะได้หลั่งดีเพราะถ้าใครใช้ของพวกนี้เยอะๆจะรู้เลยว่าเราจะเป็นคนนอนดึกโดยส่วนใหญ่นะเพราะว่าเมลาโทนินก็จะรู้สึกว่าอ้าวนี่ยังกลางวันอยู่หรือเปล่าเนี่ยมีแสงแบบนี้เข้าไปทำให้เขาไม่หลั่งฮอร์โมนเยอะเราก็ไม่ง่วงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นส่วนตัวหมอแอมเนี่ยแอบบอกเคล็ดลับนี่ยังไม่เข้าสู่ช่วงเคล็ดลับเลยนะ2ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยหมอจะไม่จับเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้เลยนะครับแต่สำหรับคนในปัจจุบันเนี่ยก็เข้าใจว่าข้อนี้ก็ยากเนาะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งนะดูซีรีส์นะครับดูหนังนะครับโอ้โหหลายอย่างเนี่ยเราก็ต้องฝึกจิตฝึกใจแล้วครับว่า
ของเหล่านี้พูดกันตามตรงก็เป็นกิเลสนะครับเวลาเราไปเสพเยอะเนี่ยเราก็จะคิดเยอะเวลาเราคิดเยอะเราก็จะฟุ้งซ่านพอฟุ้งซ่านปุ๊บสติก็ไม่มาสมาธิก็ไม่เกิดอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือส่วนสำคัญที่จะไปข้อต่อไปก็คือการนั่งสมาธินี่แหละครับที่มีการวิจัยไว้นะครับว่าช่วยให้สมองของเราเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นนะจากสมองที่คิดเยอะๆเสพโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเบต้าเวฟคือทำงานเยอะมากต่อวินาทีนะพอเราเริ่มต้นมานั่งสมาธิเนี่ยสมองก็จะทำงานค่อยๆช้าลงนะครับเป็นอัลฟาเวฟเป็นเทต้าเวฟเป็นเดลต้าเวฟถ้าใครจำได้เนี่ยคลื่นเดลต้าเวฟเนี่ยคือสมองที่หลับลึกและเป็นช่วงที่ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนเนี่ยเยอะที่สุดนะครับและดันเป็นช่วงที่เวลาเราฝึกนั่งสมาธิเนี่ยพอจิตเราเริ่มนิ่งขึ้นคนที่นั่งสมาธิเก่งๆเนี่ยสามารถวัดคลื่นสมองแล้วเป็นเดลต้าเวฟได้เหมือนตอนเราหลับลึกเลยนะแต่ก็ต้องฝึกฝนมากพอสมควรเลยนะครับบางคนนั่งยังไม่ค่อยเก่งก็เป็นอัลฟาเวฟนะครับบางคนนั่งเก่งขึ้นมาระดับกลางก็เป็นเทต้าเวฟถ้านั่งเก่งมากๆเลยเป็นเดลต้าเวฟอย่างนี้ร่างกายก็จะได้พักผ่อนนะครับและก็มีส่วนช่วยในการบำรุงสุขภาพด้วยนะครับนั่นคือส่วนสำคัญครับว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยคุณภาพดีขึ้นนะบอกเคล็ดลับมาแล้วใส่ประสบการณ์เคล็ดไม่ลับหมอแอมนิดนึงแล้วกันนะหมอเองเนี่ยก็จะทานข้าวเร็วนะครับหมอจะพยายามทานข้าวเย็นเนี่ยประมาณ5 โมงเย็นนะเสร็จประมาณ6 โมงเย็นนะครับหรืออย่างช้าเนี่ยบางทีทาน6 โมงเย็นก็เสร็จไม่เกิน1 ทุ่มนะครับเพื่อให้มีเวลาร่างกายเนี่ยเขาได้ย่อยอาหารนะครับช่วง6 โมงถึง2 ทุ่มเนี่ยนะก็เป็นช่วงย่อยอาหารนะครับพูดคุยกันระหว่างลูกนะครับสามีภรรยานะเป็นการเพิ่มนะครับความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวแบบนั้นนะครับ6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มก็จะเป็นช่วงที่หมอแบบทำโน่นทำนี่นะครับแล้วก็รอย่อยอาหารแล้วก็ไปอาบน้ำนะครับเตรียมตัวแหละนะพอเข้ามาสู่ช่วงต่อไปคือ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มสโลว์ดาวน์นะเริ่มทำให้สมองเราเนี่ยทำงานช้าลงนะครับโดยการที่เราจะหาอะไรทำดี2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยนะถ้าใครมีลูกเล็กนะครับก็พาลูกเข้านอนนะอ่านนิทานให้ลูกฟังนะครับเล่นกับเขานะครับพูดคุยเราก็จะไม่ค่อยไปคิดเรื่องงานหรือเรื่องเครียดในแต่ละวันเราจะจดจ่ออยู่กับเด็กๆอย่างนี้เป็นต้นถ้าใครไม่มีลูกนะครับก็ทำงานอดิเรกนะทำงานอดิเรกสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อหลอกล่อร่างกายแทนที่จะฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็มาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่งั้นงานอดิเรกที่เราชอบตอนเด็กๆเนี่ยเราเอากลับมาทำได้เลยนะครับวัยไหนก็สามารถทำได้นะเช่นถักไหมพรมได้นะครับถักโครเชต์นะครับร้อยลูกปัดนะสมัยนี้เขาทำอะไรทำสายคล้องแมสนะครับส่องพระผู้ชายใครชอบพระหมอเนี่ยเป็นคนชอบสะสมพระเครื่องก็ส่องพระนะครับก่อนนอนนะบางคนส่องเพชรบางคนร้อยลูกปัดบางคนต่อรถเล็กๆบางคนระบายสีบางคนมีจิ๊กซอว์อะไรก็ได้นะครับทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกสมาธิแบบเริ่มต้นนะครับเพราะคนเราเนาะออกไปทำงานมาทั้งวันใช่ไหมออกไปเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือบางคนไม่ได้ออกไปแต่ก็เสพเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยกับเรื่องนู้นเรื่องนี้มีห้องแชทคุยกันมีเรื่องที่คิดมาแต่ละวันเยอะมากเลยนะร่างกายเราเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยระวังให้ดีมากๆไม่เหยียบโคลนไม่เหยียบน้ำไม่อะไรกลับมาทุกคนเชื่อว่าก็ต้องอาบน้ำเพราะมีความเชื่อว่าสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคเนี่ยมาติดโดยเราไม่รู้ตัวหรือเหงื่อใครเราก็ต้องชะล้างร่างกายนะครับให้สะอาดแต่ก็น้อยคนที่จะชะล้างจิตใจที่ออกไปคิดโน่นคิดนี่คิดนั่นเพราะฉะนั้นช่วง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงสโลว์ดาวน์สำหรับหมอแอมนะคือเป็นช่วงคูลดาวน์ก็คือจากเกียร์5เนี่ยต้องลดลงมาสักเกียร์3เกียร์2ไม่ใช่เกียร์5แล้วปุ๊บไปนั่งสมาธิเลยมันเหมือนเกียร์5แล้วเป็นเกียร์1เนี่ยมันกระโดดข้ามขั้นเกินไปนะครับจากเกียร์5เป็นเกียร์4เป็นเกียร์3เราก็ค่อยๆสโลว์ดาวน์หรือทำทุกอย่างช้าลงนะครับเหมือนที่หมอบอกไปงานอดิเรกอะไรฝึกกันทำดูนะแล้วร่างกายจะค่อยๆสงบลงเพราะเราอาบน้ำแล้วด้วยเราก็มาทำนู่นทำนี่นะครับขั้นตอนต่อไปคือช่วง3 ทุ่มถึง4 ทุ่มซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงวัดฝีมือเลยนะครับเป็นช่วงตั้งสมาธิตั้งจิตสโลว์ดาวน์หรือทำให้จิตเราเนี่ยทำงานช้าลงเรื่อยๆก่อนที่เราจะเข้านอนเนาะส่วนตัวหมอแอมนะครับ
ในวันที่ดีๆเนี่ยหมอก็จะนั่งสมาธินะวันที่จิตฟุ้งซ่านหน่อยก็นั่งได้แค่ครึ่งชั่วโมงวันไหนดีๆก็นั่งได้1 ชั่วโมงมีไหมคะวันที่นั่งไม่ได้เลยมีเหมือนกันนะครับบางวันกลับดึกบางวันประชุมเยอะจริงๆแล้วไม่ไหวจริงๆแอบนอนไปเลยถึงวันที่แอบนอนเลยก็นั่งสมาธิอยู่ดีแต่ได้แค่5 นาทีเหมือนวิธิสาสมาธิหรือสมาธิประจำวันสำหรับคนที่เริ่มต้นยังไม่ค่อยมีเวลาถ้าวันไหนนะครับหมอรู้สึกว่านั่งสมาธิปุ๊บจิตยังฟุ้งซ่านหมอก็จะลุกขึ้นมานะเดินจงกรมก่อนเป็นการค่อยๆวอร์มร่างกายให้ค่อยๆช้าลงนะครับเดินจงกรมบ้างละหรือนั่งสวดมนต์คาถาต่างๆที่เราชอบนะครับก็สามารถนะแล้วพอจิตเริ่มนิ่งเนี่ยเราก็ไปนั่งสมาธิแบบนั้นเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ครับ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มของหมอแอมก็จะเป็นช่วงนั่งสมาธิเนาะ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มก็เป็นช่วงทำให้ร่างกายทำงานอดิเรกสมองทำงานช้าลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับยังไม่ไหวนะก็ค่อยๆนะเริ่มช้าๆแล้วค่อยๆไปอย่าเครียดนะครับหลักการของเราคือตอนก่อนนอนเนี่ยเราจะไม่เครียดเราจะสบายๆเราจะชิลๆนะครับเพราะฉะนั้นฝึกฝนดูครับเชื่อว่าจะมีส่วนช่วยแน่นอนเลยกับเรื่องของคุณภาพการนอนนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราสนุกเราชอบเราไม่เครียดเราไม่คิดเนี่ยทำนะอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับสิ่งที่ทำให้เราคิดตามไปเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังยิงกันหนังดราม่านะครับอารมณ์ดีบ้างเสียใจบ้างแบบนี้ก็จะทำให้สมองเนี่ยเป็นเบต้าเวฟหรือคิดเยอะก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับสำหรับช่วงก่อนนอนเนาะข้อต่อไปนะครับที่หมออยากจะเอาเคล็ดไม่ลับเนี่ยมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของยานอนหลับนะส่วนตัวเนี่ยหมอเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงการกินยานอนหลับเลยเพราะหมอมีความเชื่อนะครับประกอบกับการวิจัยเนี่ยก็มีส่วนมาเกี่ยวข้องมากว่าไม่ได้เกิดผลดีในระยะยาวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องวงเล็บไว้หน่อยว่าสำหรับคนที่ป่วยนะครับเป็นเรื่องต่างๆเช่นโรคทางจิตนะครับเรื่องของภาวะซึมเศร้าอันนั้นก็ขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะครับท่านก็จะปรับยาให้ดูให้นะครับแต่ท่านที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ยก็ยังไม่แนะนำให้เริ่มนะครับถ้าเราไปกินยานอนหลับเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยไม่ควรรับประทานเกินนาน3 สัปดาห์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนะครับก่อนจะเริ่มนะครับไม่ควรไปซื้อมารับประทานเองควรจะปรึกษาแพทย์ทุกครั้งเพื่อไม่ให้เกิดภาวะติดยานอนหลับนะครับส่วนตัวช่วยอย่างอื่นที่เป็น natural นะครับหรือธรรมชาติขึ้นหรือว่าปลอดภัยกว่ามีไหมคะมีเหมือนกันนะครับแต่หมอก็จะบอกไว้ก่อนว่าอะไรที่เป็นตัวช่วยนอนนะก็อาจจะได้ผลกับบางคนไม่ได้ผลกับบางคนแต่เราก็สามารถทดลองได้นะครับในเมืองไทยและเมืองนอกก็จะมีตัวที่ชื่อว่าเมลาโทนินหลายๆท่านเคยได้ยินเนาะเมื่อกี้หมอเพิ่งเล่าไปเมลาโทนินเนี่ยร่างกายเราหลั่งแต่บางครั้งเนี่ยพอหลั่งน้อยเนี่ยนะครับก็มีการผลิตเมลาโทนินเป็นเม็ดขึ้นมาเป็นเยลลี่ขึ้นมาเป็นน้ำขึ้นมานะครับเราก็สามารถปรับโดสนะครับและลองทดลองใช้ดูได้นะบางคนได้ผลดีก็จะหลับดีขึ้นเยอะบางคนไม่ได้ผลก็อาจจะเฉยๆนะครับส่วนตัวอื่นเองก็มีกาบานะครับกาบาก็ช่วยให้เราสงบนะครับเครียดน้อยลงนะมีแอลทีเอนีนนะครับที่ทำให้เราสงบขึ้นนะครับหรือจะมี CBD oil นะครับน้ำมันกัญชากัญชงอันนี้ก็เป็นส่วนที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วก็ปรับดูว่าบางคนได้ผลบางคนไม่ได้ผลนะครับหัวข้อต่อไปนะครับเวลาหมอเดินทางต่างประเทศใช่ไหมเวลาเราเดินทางต่างประเทศโดยเฉพาะข้ามไทม์โซนที่เวลาไม่ตรงกับประเทศไทยถ้าข้ามไปเยอะๆเนี่ยร่างกายเขาก็จะงงว่านี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมร่างกายนะครับเช่นเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราต้องดื่มน้ำเยอะๆเพราะเวลาเราขึ้นเครื่องเนี่ยจะเกิดภาวะดีไฮเดรตหรือว่าขาดน้ำเพราะว่าเขาสูงนะครับทานน้ำให้เยอะการไหลเวียนจะดีนะครับพยายามงดอะไรครับบางคนขึ้นเครื่องปุ๊บดื่มเลยดริงก์เลยแอลกอฮอล์เลยไม่เหมาะนะครับช่วงขึ้นเครื่องบินเนี่ยไม่ควรจะทานแอลกอฮอล์นะครับจะมีผลนะครับรบกวนเรื่องการนอนนะครับการปรับตัวนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างเนาะแล้วก็อย่ากกินจนอิ่มเกินไปนะครับเพราะว่าบนเครื่องบินเราเดินเราไปมาไม่ค่อยสะดวกถ้าเรากินอิ่มเกินไปเนี่ยการย่อยก็จะลำบากนะครับนั่นคือตัวหนึ่งนะครับที่เวลาเดินทางต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องผจญกับปัญหาการนอนนิดนึงนะครับนี่ยังไม่นับอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เขาเรียกว่า first night effect หรือทฤษฎีคืนแรกใช่ไหมเวลาเราไปนอนที่ไหนที่ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยในคืนแรกเนี่ยเราจะเป็นไงพะวงนะครับ
กังวลนะครับมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังดูกรอนล็อกได้ไหมเป็นทุกคนน่ะหมอก็เป็นเพราะฉะนั้นเวลาไปนอนแปลกที่แปลกถิ่นเนี่ยหมอจะทำใจว่าคืนแรกเนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีจนเรานอนเสร็จปุ๊บคืนแรกแล้วโอเคถ้าเรายังนอนที่เดิมเนี่ยวันที่2ที่3ที่4ก็จะค่อยๆปรับตัวได้แล้วก็นอนหลับลึกขึ้นนอนหลับดีขึ้นแล้วก็อีกอันนึงคือเวลาเราข้ามไทม์โซนหรือว่าข้ามโซนเวลาเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีเจ็ตแลกนะครับภาวะเจ็ตแลกเนี่ยตัวช่วยนะครับอย่างเช่นเมลาโทนินเนี่ยบางทีก็มีส่วนช่วยเช่นนะครับหมอบินไปพอไปถึงที่นู่นปุ๊บเพิ่งจะนอนในเครื่องมาเต็มเลยพอไปถึง4 ทุ่มอีกแล้วต้องนอนถ้าไม่นอนพรุ่งนี้เช้าก็ประชุมไม่ได้ไม่รู้เรื่องถ้าจะนอนก็เพิ่งนอนมาเมื่อกี้นะหมอก็อาจจะรับประทานเมลาโทนินช่วยปรับเวลาแล้วก็หลับได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับแบบนั้นเป็นต้นนะครับข้อต่อไปก็เป็นเคล็ดไม่ลับส่วนตัวเลยนะครับว่าเวลาคนเรานอนนะครับจะมีปัญหานอนดีทุกอย่างเลยแต่ปวดไหล่นะครับเหน็บชาตะคริวนะครับกล้ามเนื้อยุบนะครับเส้นเอ็นติดนอนและปวดสะบักปวดคอปวดเอวปวดขาอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นนะครับเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคนเราอุตส่าห์จะนอนดีเนี่ยถ้าปวดหรือเลือดลมไหลเวียนไม่ดีเนี่ยก็มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นครับการยืดเหยียดนะครับหรือว่าการยืดเส้นเอ็นนะหรือกีฬาที่มีส่วนช่วยเรื่องนี้เช่นโยคะเช่นไทเก๊กเช่นการนวดแผนโบราณหรือนวดไทยซึ่งเป็นสมบัติประจำชาติที่ดีมากๆเลยเนี่ยในการคลายเส้นคลายเอ็นหรือการทำกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะช่วยให้เส้นเอ็นต่างๆหรือพังผืดต่างๆที่ติดเนี่ยทุเลาขึ้นดีขึ้นเมื่อการไหลเวียนดีกล้ามเนื้อดีเส้นเอ็นดีนะครับก็จะช่วยส่งนะครับให้การนอนเนี่ยมีคุณภาพขึ้นมากกว่าเดิมนั่นก็คือองค์ประกอบย่อยนะครับทั้งหมดที่หมอลิสต์มาว่านอกจากองค์ประกอบหลักนะหมอก็มีองค์ประกอบย่อยอีกนะที่เอามาเป็นตัวชี้นำว่าเราควรจะดูแลเรื่องการนอนอย่างไรนะครับแสดงว่าเคล็ดลับการนอนเนี่ยเห็นไหมเริ่มต้นมานี่มีหลายทฤษฎีมากแสดงว่าถ้าเราอยากจะนอนดีเนี่ยไม่ได้ทำง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเพราะทุกอย่างที่หมอบอกมาเนี่ยถ้าเราใส่ใจและรักในตัวเราเองเนี่ยเราน่าจะทำได้นะครับหมอถึงเป็นคนที่เสพติดนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับการนอนมากๆเลยมีเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังซะหน่อยดีกว่าหมอเนี่ยมีโรงแรมส่วนตัวของตัวเองเนี่ยอยู่1โรงนะครับเป็นโรงแรมเล็กๆนะครับอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะชื่อโรงแรม MM House อันนี้ไม่ได้มาโฆษณามาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะตอนที่หมอสร้างโรงแรมเนี่ยวิศวกรนะครับผู้รับเหมาสถาปนิกก็เข้ามาประชุมกันเต็มเลยหมอก็นั่งประชุมอยู่ด้วยเขาก็ถามว่าคุณหมอครับชอบแบบไหนชอบโรงแรมอย่างไรออกแบบไหนตึกเป็นยังไงนะก็ว่าไปตามเนื้อหาแต่สิ่งที่หมอเนี่ยให้ความสำคัญที่สุดทำให้ทุกคนที่ประชุมแบบใช่เหรออันนี้เรื่องที่1เลยเหรอก็คือเรื่องห้องนอนนะครับตอนหมอสร้างโรงแรมเนี่ยหมอบอกเลยนะว่าห้องนอนเนี่ยต้องนอนหลับแล้วนะครับสงบนะครับแล้วก็หลับลึกหลับมีคุณภาพเนี่ยเหมือนที่หมอเนี่ยนอนที่บ้านเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนที่หมอสร้างโรงแรมเนี่ยนะหมอก็จะออกแบบเองหมดเลยว่าผ้าม่านนะครับในห้องนะต้องเป็นผ้าม่านที่2ชั้นนะครับสามารถกันแสงแดดได้ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยข้างนอกสว่างข้างในยังมืดอยู่นะเพราะโรงแรมใช่ไหมเราไม่สามารถรู้ได้บางคนเขาอาจจะทำงานกลางคืนแล้วเขามานอนกลางวันนะครับถ้าม่านมืดสนิทเหมือนห้องเนี้ยเป็นกลางคืนได้ตลอดเนี่ยก็จะมีส่วนในการกำหนดเรื่องการนอนได้ดีมากนะครับพอมาถึงเรื่องผนังนะครับผู้รับเหมาเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้หมอบอกผนังเนี่ยหมอแอมขอ2ชั้นเลยนะครับเขาก็งงว่า2ชั้นก็แพงขึ้นนะครับทำไมล่ะหมอก็บอกว่าหมออยากให้ทุกห้องเนี่ยไม่ได้ยินกันเลยนะผนังหนาเป็นพิเศษนะครับห้องนี้จะทำอะไรอีกห้องนึงก็ไม่ได้ยินเวลาเสียงข้างนอกก็จะแทรกเข้ามายากกระจกนะครับก็ขอให้หนาเป็นพิเศษเราอยู่ในกรุงเทพโรงแรมอยู่ในกรุงเทพเนี่ยรถวิ่งรถติดเสียงแตรก็จะไม่หลุดรั่วเข้ามาเยอะนะครับทำให้ในห้องเนี่ยเงียบใช่ไหมนะครับเตียงนะครับฟูกที่นอนนะหมอก็มานั่งเลือกเองโอ้โหอย่างอื่นหมอไม่ค่อยได้ดูเลยหมอมาดูแต่เรื่องการนอนเนี่ยอันนี้สารภาพตามตรงว่าเตียงต้องไม่แข็งเกินไปต้องไม่นิ่มเกินไปนอนแล้วต้องไม่ปวดหลังนะครับหมอนก็สำคัญมากนะหมอนนี่หมอเป็นคนใส่ใจกับหมอนมากเลยเตี้ยไปก็ปวดคอสูงไปก็ปวดบ่าปวดไหล่นะครับหมอนแต่ละคนเนี่ยต้องปรับไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นแล้วหมอเนี่ยก็จะดูรายละเอียดว่าต้องแน่นประมาณนี้นั่นคือสิ่งสำคัญนะครับแล้วใส่ใจเรื่องการนอนมากกว่านั้นอีกนะเวลาที่เรานอนหลับไปแล้วนะครับเมื่อกี้มืดสนิทใช่ไหมแล้วก็อะไรผนังเงียบนะครับในห้องเงียบนะครับแอร์คอนดิชันอันนั้นต้องมีอยู่แล้วเครื่องกรองอากาศนี่ก็สำคัญนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยหมออิจฉามากเพราะว่าอากาศดีกว่าในกรุงเทพนอนไป1 คืนตื่นมาตอนเช้าก็โล่งสบายคนที่อยู่ในกรุงเทพหลายๆท่านอาจจะเป็นเหมือนหมอนะครับเราปิดหน้าต่างปิดทุกอย่างดีเรียบร้อยเนี่ยตื่นมาตอนเช้าบางทีมีน้ำมูกใสๆมีเสมหะใสๆและช่วงบ่ายๆหรือช่วงสายๆก็หายไปนะครับนี่แหละครับอิทธิพลที่มาจากฝุ่นควันทั้งหลาย PM 2.5 มลภาวะเป็นพิษนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องกรองอากาศในปัจจุบันของสังคมคนเมืองเนี่ยสำคัญนะครับนี่ก็คือเอามาเล่าให้ฟังเนาะว่าเวลาหมอทำอะไรเนี่ยหมอจะใส่ใจเรื่องการนอนมากเลยยกตัวอย่างเหมือนโรงแรมเนี่ยว่าถ้านอนเสร็จเนี่ยตื่นมาต้องเตียงดูดวิญญาณเลยตื่นมาแล้วสภาวะนอนไม่อยากตื่นเลยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่หมอภูมิใจเล็กๆนะครับคราวนี้นะครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเนาะเพราะว่านะช่วงแรกใช่ไหมหมอบอกหลักการที่หมอใช้นะครับในการที่จะวางแผนการนอนหลับตัวเองอันที่2ก็คือเทคนิคเคล็ดลับทั้งหลายที่หมอเอามาใส่ผูกโยงจากปัจจัยหลักกับปัจจัยรองนะครับเพื่อวางแผนการนอนนะครับคราวนี้มาถึงเคล็ดไม่ลับสุดท้ายเป็นช่วงสุดท้ายก็คือหมอมีอยู่10ข้อนะ10ข้อนะครับเคล็ดไม่ลับการนอนเพื่อสุขภาพของผมเองจะมีอะไรกันบ้างนะครับเราไปดูกันการนอนเพื่อสุขภาพของผมนะครับข้อที่1นะหมอจะเข้านอน4 ทุ่มเนี่ยเกือบทุกวันนะครับบางครั้ง3 ทุ่มก็มีบางครั้งดึกสุดก็มีเหมือนกันนะถ้าดึกยังไงก็ไม่ให้เกิน5 ทุ่มนะครับดึกที่สุดเลยคือไม่เกินเที่ยงคืนแต่น้อยมากแทบไม่มีนะเฉลี่ยเนี่ยจะนอนประมาณ4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็จะตื่นประมาณ7 โมงครึ่งหมอแอมก็จะได้นอนประมาณ9 ชั่วโมงนะครับเหมือนที่หมอบอกไปว่าหมอเนี่ยพยายามจะนอนให้ได้9 ชั่วโมงแต่ก็จะมีวันที่ไม่ครบแหละนะครับเช่นตื่นตอนเช้าไปประชุมนะครับหรือบางทีมีงานเลี้ยงแล้วกลับมาช้าวันนั้นเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราขาดทุนนะคะแนนหายไปเดี๋ยวเราค่อยไปชดเชยหรือทำวันอื่นให้วันที่ดีๆเนี่ยมากกว่าวันที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นครับการนอนเวลาเดิมทุกวันตื่นเวลาเดิมทุกวันเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเวลาเดิมหมดร่างกายเราก็จะจำนะครับ biological clock นะครับหรือนาฬิกาชีวิตเนี่ยจะทำให้การนอนเนี่ยมีคุณภาพและก็ดีต่อร่างกายเรานะครับหมอเนี่ยพอนอนอย่างนี้ได้ทุกวันเนี่ยหมอก็ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกนะครับส่วนใหญ่ก็จะตื่นขึ้นมาเองนะการไม่ใช้นาฬิกาปลุกก็จะดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องเสี่ยงที่เสียงนาฬิกาเนี่ยจะปลุกเราขึ้นมาจากช่วงภาวะหลับลึกถ้าเราหลับลึกๆอยู่คิดภาพแล้วเราโดนกระชากขึ้นมาเนี่ยเราจะสลึมสลือเราจะง่วงเยอะนะครับและถ้าเรากดนอนต่อไปอีกเนี่ยบางทีก็จะง่วงกว่าเดิมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครตื่นก่อนนาฬิกาปลุกได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับร่างกายจะสดชื่นฉะนั้นแสดงว่าถ้าใครฝึกบ่อยๆนะเราจะมีนาฬิกาส่วนตัวข้างในลึกๆเนี่ยเราก็จะตื่นตรงเวลาตื่นมาเราก็จะสดชื่นนะครับนั่นคือเคล็ดข้อที่1ของผมนะข้อที่2ครับหมอแอมจะไม่บริโภคกาแฟชาน้ำอัดลมเครื่องดื่มบำรุงกำลังช็อกโกแลตนี่ก็มีคาเฟอีนนะหลังเที่ยงเลยนะเพราะว่าหมอเคยบอกแล้วว่าหมอเนี่ยเจาะรหัสพันธุกรรมตัวเองไปและหมอมียีนไซโตโครม P1A2 เนี่ยเป็น slow metabolism หรือร่างกายหมอแอมเนี่ยเอาคาเฟอีนออกจากร่างกายได้ช้ากว่าคนปกติทำให้หมอเนี่ยจะไม่กินคาเฟอีนต่างๆเลยเนี่ยหลังเที่ยงเพราะไม่งั้นเนี่ยจะมีส่วนมากระทบกับคุณภาพการนอนหมอแน่นอนเลยนะครับและทดลองกี่ครั้งก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งนะครับบางทีช่วงบ่ายๆไปกินชาเขียวอย่างเงี้ยกลางคืนนอนไม่หลับแล้วเพราะคาเฟอีนเยอะนะครับแต่ถ้าคนทั่วไปที่ไม่เคยเจาะรหัสพันธุกรรมหรือตรวจรหัสพันธุกรรมก็แนะนำว่าไม่ควรกินหรือรับประทานหรือดื่มคาเฟอีนต่างๆเนี่ยหลังบ่าย2นะครับคือบ่าย2เป็นต้นไปเนี่ยไม่ควรแหละนะครับนั่นก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่น่าจะเพิ่มประสิทธิภาพการนอนได้นะเคล็ดไม่ลับข้อที่3ของผมนะครับก็คือไม่สูบบุหรี่มีการวิจัยว่าการสูบบุหรี่แต่ละตัวแต่ละมวลเนี่ยมีส่วนที่ช่วยทำให้การนอนเนี่ยคุณภาพตกลงแล้วก็ไม่ดื่มสุราก่อนนอนด้วยถ้าใครจำได้นะครับ
ในตอนที่ผ่านมาเนาะหมอจะมีวันที่ไม่กินมื้อเย็นนะครับหรือ fasting หรือถือศีล8เดี๋ยวเรามาดูกันนะเอาเป็นว่าข้อ3นะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราก่อนนอนนะครับเพราะแอลกอฮอล์กับนิโคตินเนี่ยมีส่วนนะครับมารบกวนคุณภาพการนอนของเรานะถ้าวันไหนดื่มมาก็เป็นวันที่คะแนนหายไปก็ใส่คะแนนเอาอะเหมือนวันไหนดีก็ติ๊กถูกวันไหนไม่ดีก็กากบาทพอครบ1เดือนก็มาดูซิว่าบุญกับบาปอันไหนเยอะกว่ากันแบบนั้นนะครับถ้าวันดีๆเยอะกว่าก็สบายใจอย่างน้อยกำไรนะถ้าวันไม่ดีเยอะกว่าก็อาจจะสึกหล่อเยอะแบบนั้นนะครับข้อที่4ครับหมอแอมเนี่ยพยายามที่จะรับประทานมื้อเย็นให้น้อยนะครับเพื่อให้ร่างกายไม่อืดไม่เยอะจนเกินไปเวลานอนแล้วมันจะกดไหลย้อนแบบนั้นนะครับก็จะพยายามทานเย็นให้เป็น light meal ก็คือมื้อเย็นแบบไม่หนักเกินนะและรับประทานเสร็จไวอย่างที่บอกไปว่าให้ร่างกายได้มีเวลาย่อยนะครับและหมอก็จะมีวันที่ถือศีล8สัก 2-3 วันต่ออาทิตย์วันที่ถือศีลก็สบายไม่ได้กินเย็นเพราะฉะนั้นพอไม่ได้รับประทานเย็นการนอนก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องย่อยหรือกดไหลย้อนหรืออะไรก็ตามแต่วันที่รับประทานก็จะทานให้เสร็จไวแล้วก็จะทานไม่เยอะนะครับไม่ให้อิ่มจนเกินไปเราก็จะไม่แน่นท้องอาหารเราก็จะย่อยง่ายแล้วก็กดไหลย้อนก็จะไม่มารบกวนมากนักนะครับนั่นคือข้อที่4เคล็ดไม่ลับเนาะต่อไปครับข้อที่5นะครับมื้อเย็นครับหมอพยายามจะลดละเลิกการกินแป้งและน้ำตาลในมื้อเย็นนะครับรวมถึงผลไม้ด้วยนะผลไม้ก็นับเป็นแป้งและน้ำตาลเหมือนกันเพื่อช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยหลั่งโกรทฮอร์โมนได้มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับเพราะระดับน้ำตาลที่สูงเนี่ยโดยเฉพาะมื้อเย็นเนี่ยจะไปรบกวนการหลั่งของฮอร์โมนหลายๆตัวนะครับพอเราไม่ค่อยได้ทานแป้งเราก็ทานผักนะครับทานโปรตีนนะก็จะมีส่วนช่วยนะครับกับคุณภาพการนอนแล้วก็ทำให้เราปัสสาวะกลางคืนเนี่ยไม่เยอะด้วยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำตาลสูงเนี่ยก็มีส่วนกับเรื่องของการปัสสาวะด้วยข้อต่อไปครับข้อที่6นะครับหมอแอมจะพยายามไม่ออกกำลังกายอย่างน้อย3ชั่วโมงก่อนนอนนะส่วนใหญ่หมอไม่ค่อยได้ออกกลางคืนหมอออกช่วงบ่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดจะมีออกตอนเย็นยังไงเนี่ยก็จะไม่รบกวน3ชั่วโมงก่อนนอนถ้าหมอบอกให้นอน4ทุ่มใช่ไหมตัวหมอนอน4ทุ่มก็จะออกกำลังกายไม่ให้เกิน1ทุ่มนะครับเพื่อให้ร่างกายเราได้อยู่ในภาวะคูลดาวน์ไม่ได้ใช้และไม่งั้นกลายเป็นพอเราจะนอนเราออกกำลังกายเสร็จใจเราเต้นปุบปับฮอร์โมนการซ่อมแซมหลั่งออกมาอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายดีนะครับแต่ต้องเลือกเวลาด้วยเนาะข้อต่อไปครับข้อที่7ข้อที่7นี่เป็นหัวข้อโดยรวมนะครับก็คือสภาวะของห้องนอนมีหลายเรื่องนะ 1. ห้องนอนหมอแอมเนี่ยจะมืดสนิทผ้าม่านก็ต้องเป็นผ้าม่านแบบกันแสงได้นะครับกันแล้วแสงไม่ลอดเข้ามานะครับแล้วเวลาเราเดินไปเข้าห้องน้ำอันนี้เล่าให้ฟังถึงคุณผู้ใหญ่หรือว่าญาติพี่น้องของใครทุกคนด้วยนะเวลาห้องมืดมากๆเนี่ยผู้ใหญ่เวลาเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะสะดุดล้มเดี๋ยวนี้จะมีไฟแบบเป็นเซ็นเซอร์ไม่แพงนะครับติดไว้ปุ๊บเขาก็ไม่สว่างพอเราปิดไฟปุ๊บแล้วเราขยับเนี่ยเขาจะสว่างนะหมอก็จะติดแบบเนี้ยเวลาเดินไปปัสสาวะกลางคืนก็จะมีแสงไฟเราก็จะไม่ล้มนะครับไฟหัวเตียงนะครับหมอก็จะเปลี่ยนเป็นโคมไฟที่เป็นไฟสีแดงนะเพราะมีการวิจัยว่าไฟสีแดงเนี่ยช่วยให้การนอนหลับเนี่ยดีกว่าไฟสีฟ้านะครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงถ้าไปอยู่ทางม่วงทางฟ้าเนี่ยก็จะรบกวนถ้ามาอยู่ทางแดงเนี่ยก็จะช่วยให้ผ่อนคลายแบบนี้นะครับเสียงนะครับในห้องต้องเงียบสงบแต่ก็พูดยากเนาะบางทีรถวิ่งบางทีรถบางคนเสียงดังนะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดน่าอิจฉานะครับสงบกว่าเงียบกว่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาหมอนอนในกรุงเทพนะครับหมอก็จะมีเอียร์ปลั๊กนะครับหรือว่าที่อุดหูที่เป็นโฟมมีหลายยี่ห้อก็เลือกยี่ห้อที่ไม่แข็งจนเกินไปหมอก็จะใส่เอาไว้เพื่อทำให้การรบกวนจากเสียงต่างๆหมอเนี่ยดีขึ้นและหมอก็จะหลับลึกขึ้นนะครับข้อต่อไปที่ยังอยู่ในข้อ7นะคืออุณหภูมิห้องเวลาคนเรานะครับเข้าสู่การนอนเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเนี่ยจะลดลงประมาณ1องศาเซลเซียสนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะนอนดีเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบได้เนี่ยนอนในที่เย็นเนี่ยจะนอนหลับได้ดีกว่านอนในที่ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอุณหภูมิการนอนก็น่าจะอยู่สัก 23-25 องศาเซลเซียสนะครับก็จะช่วยเรื่องการนอนได้ดีนะครับแล้วก็องค์ประกอบย่อยสุดท้ายในข้อ7ก็คืออากาศนะครับเราอยู่ในกรุงเทพนะครับฝุ่นควันมลภาวะการใส่เครื่องกรองอากาศเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่หมอทำส่วนตัวนะครับ
นั่นคือข้อที่ 7ไปต่อข้อที่ 8นะครับหมอแอมไม่เล่นมือถือนะครับแต่ช่วงแรกๆก็ต้องฝึกนะทำยากนะไม่เล่นไม่จับโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ทีวีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ2 ชั่วโมงก่อนนอนนะป้องกันสมองคิดเยอะป้องกันแสงสีฟ้าป้องกันเราฟุ้งซ่านนะครับเหมือนที่บอกครับเราใช้งานเข้ามาทั้งวันและพอจะนอนก็มาใช้สมองอีกเขาก็เหนื่อยเขาก็ล้านะครับต้องให้รางวัลเขาพักผ่อนบ้างชาร์จพลังบ้างนะครับตัวเราก็อย่าไปคิดเยอะนะครับนั่นคือข้อ 8พูดง่ายแต่ทำยากเนาะพยายามกันนะครับ2 ชั่วโมงก่อนนอนนะทำให้ได้นะสู้ๆทุกท่านหมอเป็นกำลังใจให้นะครับข้อที่ 9ครับข้อนี้นะครับหมอก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะมีสุนัขนะครับแต่หมอก็จะไม่เคยนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปอยู่ด้วยในห้องนอนเลยเนื่องจากห้องนอนก็คือห้องนอนนะครับเรามีสัตว์เลี้ยงเรารักเนี่ยไม่ผิดนะครับแต่บางครั้งเนี่ยยากที่จะนอนด้วยกันนอนตรงเวลาตื่นพร้อมกันแล้วไม่กระดุกกระดิกไม่ส่งเสียงเพราะฉะนั้นนะครับเข้าใจว่าหลายท่านที่รักสัตว์เนี่ยก็จะผูกพันนะแต่เรื่องการนอนเนี่ยเราจะได้สุขภาพชีวิตดีมีอายุยืนยาวนะครับมีเวลาเลี้ยงเขาไปอีกนานๆคิดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่านะครับหมอแอมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยไม่เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในห้องนอนเลยนะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อ 10นะครับหมอแอมจะนั่งสมาธิเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย30 นาทีถึง1 ชั่วโมงต่อวันนะครับเกือบทุกวันเพื่อให้สมองนะครับได้ชาล้างของไม่ดีนะครับได้สงบนะครับได้คูลดาวน์ตัวเองนะครับนั่นก็คือที่สุดนะครับของความปรารถนาของหมอในเรื่องการนอนนะครับเอาละครับ10 ข้อนะครับจบลงเรียบร้อยนะครับก็หวังว่านะครับจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าในตอนพิเศษเนี้ยเป็นตอนที่เป็นชีวิตส่วนตัวของหมอนะครับเลยเล่าได้แบบเขาเรียกว่าต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องจริงที่ทำนะไม่ได้เขียนสคริปต์ขึ้นมานะครับแต่นะครับเหมือนที่บอกไปนำไปประยุกต์ปฏิบัติใช้กับตัวเองเนี่ยก็ต้องดูว่าเหมาะสมกับตัวเราหรือเปล่านะครับถ้าเหมาะสมหมอก็ยินดีด้วยถ้าไม่เหมาะและไม่ค่อยเวิร์กก็แชร์เคล็ดลับของทุกท่านได้นะครับในคอมเมนต์นะครับเพื่อร่วมสร้างสังคมสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับวันนี้สมควรแก่เวลาสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพที่ดีขอให้ทุกท่านนะครับมีคุณภาพการกินที่ดีมีคุณภาพการนอนที่ดีแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในตอนหน้าๆดูซิว่าหมอจะมีเคล็ดไม่ลับเนี่ยอะไรมาฝากอีกนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับฝันดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ